วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนี่อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะพูดขึ้นเพลย์ลิสต์ใหม่นะคะชื่อว่า Self Care ก็คือว่าเป็นการดูแลตัวเองจริงๆแล้วแนนดูแลตัวเองมาอยู่แล้วแหละทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นหัตถการนู้นหัตถการนี้หรือว่าจะเป็นการแต่งหน้าทำผมสอนดัดผมหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวเราแล้วมันดีขึ้นน่ะแนนก็ทำมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราแค่ไม่มีเพลย์ลิสต์วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมารวมเพลย์ลิสต์ให้นิดนึงว่าแบบการทำเซลฟ์แคร์ของแนนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นก็อาจจะรวมหัตถการลงไปอยู่ในนี้ด้วยสักเล็กน้อยที่เรารู้สึกว่าแต่นันทำมาแล้วมันโอเคมากๆเลยนะคะก็จะมาบอกให้ในที่แห่งนี้ละกันนะจ๊ะทุกคนจ๋าแต่ว่าอันเนี้ยเป็นการทำครั้งที่2ในชีวิตแนนแล้วนะเพราะครั้งแรกแนนเคยทำมาแล้วเมื่อหลายปีที่แล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นเครื่องใหม่ล่าสุดนะคะคือบอกเลยว่าดีมากๆเลยหลังจากที่แนนไปทำมาแล้วนะแนนรู้สึกว่าไขมันเราหายไปจริงๆดูคือแบบปกติเนี่ยเป็นคนมีหน้าท้องแบบท้องน้อยท้องเล็กๆอ่ะมันจะเป็นไขมันสะสมที่รู้สึกว่าออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ไม่ออกต่อให้แนนบอกให้ทุกคนน่ะกินโปรตีนให้ถึงนะซิทอัพวันละ100 ที200 ทีมันก็ไม่หายไปเว้ยเพราะว่ามันอยู่ที่ท้องน้อยของเราแต่จริงๆแล้วอ่ะไอตัวไขมันที่มันเกิดขึ้นที่ท้องน้อยของเราอ่ะมันเกิดขึ้นที่สรีระร่างกายของเรายืนผิดที่ผิดทางด้วยนะเพราะอย่างแนนก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่ายืนหลังแอนอะแบบแอนระแนงอะตัวเป็นแอนระแนงตัว S อะแบบนี้มันก็ทำให้กระดูกสันหลังของแนนคดคือจริงๆมันผิดท่าผิดทางของเราอะมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแนนก็เชื่อว่าหลายๆคนอะน่าจะเป็นเหมือนแนนแล้วทำให้แนนอะเวลาเดินอะไรเงี้ยมันจะเดินเหมือนขาไม่เท่ากันเพราะว่ากระดูกสันหลังของแนนคดนั่นเองแต่ว่าคดแบบนี้คือแนนไปหาหมอมาแล้วนะคือมันไม่ได้คดแบบหนักหน่วงนะมันเป็นการคดแบบคดมาตั้งแต่เกิดใช้ชีวิตได้อยู่ปกติไปพิลาทิสก็แล้วไปการดัดกระดูกก็แล้วจัดกระดูกก็แล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเพราะว่าพฤติกรรมของเรามันก็ยังเป็นแบบเดิมฉะนั้นแล้วก็เลยช่างมาละกันหาวิธีการอื่นวิธีการที่แนนมันเลือกทำในวันนี้ที่จะไม่ให้ไขมันหน้าท้องของเราหายไปหลังจากที่เราออกกำลังกายเท่าไหร่แล้วมันก็ไม่ออกนึกออกปะนั่นก็คือ Cool Scouting นั่นเองค่ะเจ้าเครื่อง Cool Scouting นะคะก็จะเข้าไปฟีดไขมันของเรานะคะโดยการดูดแล้วก็ปุ๊บหน้าท้องของเราขึ้นมาแล้วก็เอาตัวไขมันของเราเนี่ยทำให้มันเย็นพอน้องแข็งได้ที่เราก็ตีหรือว่าทุบหรือว่าสับให้ละเอียดไขมันก็จากก้อนใหญ่ๆก็กลายเป็นก้อนเล็กๆแล้วไขมันพวกนี้ออกมาจากร่างกายเราอย่างไงรู้ไหมก็คือว่าออกมาจากการที่เรากินน้ำขับมาผ่านทางเลือดทางของเสียของอะไรต่างๆแบบนั้นค่ะก็เลยทำให้ไขมันในหน้าท้องเรามันหายไปแต่ว่าถ้าเทียบเท่าแล้วอ่ะมันก็เหมือนการดูดไขมันแต่ดูดไขมันอ่ะคือดูดออกไปทีเดียวปุ๊บออกแล้วหายไปเลยแต่การทำCool Scoutingอ่ะมันคือค่อยๆเอาไขมันในร่างกายสลายตัวออกมาทีละน้อยตามร่างกายของเราแบบขับของเสียออกมานึกออกปะขับออกมาทางปัสสาวะทางอุจจาระได้หมดเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็คือต้องใช้เวลานานหน่อย1 เดือนจะเริ่มเห็นผลนิดนึง3 เดือนจะเริ่มเห็นผลชัดเจนแต่ชัดเจนมากที่สุดคือ6 เดือนแต่เขาแนะนำให้นันทำมาทุกๆ1 เดือนนะต่อเนื่องกันสัก3 ครั้งก่อนแต่ว่าอย่างหน้าท้องอ่ะแนนไปทำมาแล้ว2 ครั้งก็คือครั้งที่2อ่ะไม่มีให้ดูดขึ้นมาแล้วคือมันหายไปแล้วมันแบบมันแบนแล้วอะ before after เทียบให้ดูคือไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าพี่แนนมโนหรือเปล่าจริงๆแนนน้ำหนักเท่าเดิมนะคะแต่สัดส่วนนั้นสวยขึ้นดีขึ้นเพราะมันเป็นสัดส่วนที่เราไม่ได้อยากจะให้มันเกิดขึ้นเลยอะเป็นสัดส่วนที่แบบว่ามันเอาออกยากอะแกจริงใครฟิตเนสอยู่ใครออกกำลังกายอยู่ก็รู้ว่าส่วนต่างๆที่แนนทำCool Scoutingในรอบนี้เนี่ยมันเอาออกยากจริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะว่าที่แนนไปทำเนี่ยที่เคอร์ติจูนะคะก็บอกเลยพี่หมออาร์มน่ารักมากดูแลอย่างดีแล้วก็พี่พยาบาลทุกคนก็ช่วยกันดูแลอย่างดีนะคะแล้วก็มีหนังให้ดูมีอะไรให้ดูอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกดีหลังจากการทำแล้วกันเนาะเอฟเฟกต์หลังทำก็คือนางจะแดงอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงแต่หลังจากความแดงเราก็ยังจะรู้สึกเย็นๆอยู่ที่ตัวเราแล้วหลังจากนั้นคืนนั้นเองคืนนั้นเลยนะที่ขอใช้คำว่าคืนนั้นมันก็จะเจ็บปวดหน้าท้องนิดหน่อยเพราะว่ามันคือการแบบใครเคยไปเที่ยวหิมะแล้วเอามือจิ้มหิมะลงไปแล้วนิ้วเราขึ้นมาแล้วมันจะแข็งแบบนั้นมันเป็นแบบนั้นเลยเว้ยมันจะเจ็บแสบนิ้วแบบนั้นเลยแต่อันนี้มันเปลี่ยนมาอยู่ที่หน้าท้องกับต้นขาของแนนใช่ปะมันก็จะเจ็บแบบนั้นเจ็บอยู่นั้นประมาณแบบ 3-4 วันแต่หลังจากนั้นถ้าเกิดเราไม่ทาครีมดีๆ
ตัวเนื้อหนังของเราตรงนั้นอะที่มันโดนความเย็นถึงขั้นติดลบอะมันก็จะแห้งพอแห้งปุ๊บมันก็จะคันถ้าเกิดเราทาครีมไม่ถึงอะเราก็จะคันผิวเว้ยพอเราคันผิวอะมันก็ทำให้เราอะต้องไปเกาพอไปเกาตรงนั้นมันก็เจ็บมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยก็คือจะขอเตือนเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครจะทำ full scalping เนี่ยต้องโบกครีมตรงบริเวณที่ทำเยอะๆหลังจากทำไปเลยนะหลังทำปุ๊บโบกครีมรอเลยเพราะว่ามันช่วยได้เยอะมากๆจริงๆส่วนต้นขาถ้าพูดตามตรงนะเนี่ยมันรู้สึกว่าลงไปนิดเดียวคือจากที่ดูแล้วเหมือนมันไม่ใช่ไขมันแล้วเนี่ยว่ามันเป็นเนื้อส่วนเกินในร่างกายแหละคือตอนแรกเข้าใจว่ามันคือไขมันนะแต่ว่าแบบพอทำไปจริงๆแล้วมันไม่เหมือนไม่ใช่ไขมันอะเหมือนมันเป็นเนื้อยานของเราเองที่ไม่กระชับอะอันนี้ก็ต้องพูดความจริงอะฉะนั้นแล้ววิธีการก็คือต้องไปเบิร์นออกละกันเนาะคือทำการคาร์ดิโอปั่นจักรยานหรือว่าวิ่งหรือทำอะไรเพื่อให้เนื้อมันกระชับขึ้นมาอันนั้นก็เป็นสเต็ป2ของเซลล์แคร์ของชีวิตเราละกันเนาะส่วน Cool Scouting นะส่วนตัวแนนชอบเพราะ Cool Scouting ไม่ทิ้งความช้ำอะไรในร่างกายให้แนนเลยแต่ว่าผลคือเราก็มีสัดส่วนที่โอเคขึ้นมากๆฉะนั้นแล้วก็อาจจะต้องเข้าไปปรึกษาคุณหมอเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันทำไม่เท่ากันเพราะอย่างงานทำแค่2 ครั้งก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะต้องทำ3-4 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปหรือบางคนทำแค่ครั้งเดียวก็อาจจะดีเลยก็ได้นะก็แล้วแต่คนแล้วแต่สรีระร่างกายของแต่ละบุคคลแล้วกันเนาะข้อดีคือทำเพียงแค่35 นาทีไม่มีรอยช้ำนอนนิ่งๆชิวๆได้เลยส่วนเซลฟ์แคร์อันต่อไปที่เรารู้สึกว่าหัตถการที่ควรจะทำละกันเนาะอันนี้ก็คือว่ามีทุกคลินิกสามารถทำได้เลยก็คือการฉีดโบท็อกซ์รักแร้เรารู้สึกอันนี้มันดีมากถึงมากที่สุดคือว่าเป็นการฉีดโบท็อกซ์รักแร้มันเป็นการแบบเข้าไปหยุดต่อมเหงื่อของเราเลยอะพอต่อมเหงื่อเราไม่ผลิตกลิ่นตัวเราก็จะไม่มีเพราะอะไรเพราะว่าพอเหงื่อเราออกเชื้อแบคทีเรียมาเกาะก็ทำให้เกิดกลิ่นนั่นเองคือง่ายๆเลยแค่นั้นเลยฉะนั้นแล้วพอเราไม่มีเหงื่อดับต้นตอตั้งแต่เริ่มก็คือจะหายไปเลยแล้วทำให้รักแร้ของเราก็จะกระจ่างใสขึ้นด้วยเพราะว่าทำให้เราไม่ต้องไปใช้พวกโลออนหรือสเปรย์ต่างๆฉะนั้นแล้วเราควรจะฉีดโบท็อกซ์รักแร้คือมันจะเจ็บหน่อยแต่มันจะฉีดแค่ปีละ2 ครั้งก็คือว่าทุกๆ6 เดือนค่อยมาฉีดฉะนั้นแล้วกลิ่นตัวเราไม่มีรักแร้เราก็ไม่ดำอันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากจะบอก Women to Women สุดๆเลยว่าดีมากๆส่วนหัตถการที่3ที่เรารู้สึกว่าควรจะทำมากๆเลยสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังจะเข้าสู่วงการก้าวเข้าสู่คลินิกละกันเนาะคือเนี้ยไม่ได้มาขายคลินิกตัวเองหรือว่าไม่ได้มาขายแค่เฮอร์ติจูดแต่รู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนถ้าสนใจก็ลองศึกษาดูว่าแต่ละคลินิกเขาก็มีเหมือนกันนั่นก็คือการฉีดฟิลเลอร์แต่ฟิลเลอร์ปัจจุบันนี้มีเยอะมากหลากหลายยี่ห้อแนนจะไม่เจาะจงไปยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งแต่แนนจะขอแนะนำว่าให้ฉีดฟิลเลอร์ขมับร่องแก้มใต้ตาแล้วก็ปากเพื่อทำให้หน้าของเราเปลี่ยนไปเลยเป็นคนละคนเพราะนี่คือแบบเจอมากับตัวเองจริงๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆมันคือการปรับรูปหน้าแบบไม่เวอร์แล้วมันก็รู้สึกว่าตัวฟิลเลอร์มันทำให้หน้าของเราดูใสขึ้นด้วยเพราะว่าเขามีตัวไฮยาแบบผสมอยู่ในนั้นเยอะมากๆก็ลองดูเพราะอันนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดคนไหนได้ไปฉีดฟิลเลอร์มาปุ๊บหน้าก็จะดูเปลี่ยนแล้วก็ดูสวยขึ้นทุกคนไม่ว่าเติมแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งในหน้าก็แล้วแต่ก็จะดูเปลี่ยนขึ้นมาเลยทันทีทันใดแต่ถ้าเกิดผู้หญิงอยากจะให้หน้าอิ่มแล้วก็อยากให้หน้าสวยโดยที่คนจับไม่ได้แล้วกันนะแนนว่าร่องแก้มกับขมับเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าแต่ก่อนแนนก็ขมับเว้าแล้วเราก็มั่นหน้ามั่นโหนกมากว่าขมับของเราสวยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอฉีดไปแล้วเติมไปแล้วก็ถือว่าโอเคมากๆเลยอันนี้อาจบอกละกันเนาะแบบว่าช่วงเนี้ยเซลล์แคร์ที่แนนรู้สึกว่าเวลาวันหนึ่งมันผ่านไปเร็วมากเลยคือแนนชอบฟังพอดแคสต์อันนึงมากเลยชื่อว่า Open Relationship นะคะอยากให้คนไปฟังแล้วกันนะคะเป็นพี่นุ้ยกับอาจารย์ศิรดาพรนะคะคือชอบมากๆเลย2 ท่านคือว่ามาปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดของเรา Open Relationship ไม่ใช่หมายถึงว่าการคบกัน3 คนนะแต่มันคือการ Open เปิดโลกให้กว้างมองให้กว้างกว่านั้นว่าความรักมันเป็นยังไงความสัมพันธ์มันเป็นยังไงบ้างของโลกใบนี้อะไรเงี้ยนายรู้สึกว่าแบบพอฟังแล้วมันลื่นหูมากแล้วก็เข้าใจโลกนี้มากเลยนะใครที่แบบว่าช่วงนี้กำลังหาพอดแคสต์ฟังอยู่นั่นว่าอันเนี้ยดีมากเลยแล้วแนนฟังของเขามาตั้งแต่ EP 1จ
จนทุกวันนี้เขาเป็น EP 100 กว่าแล้วอะแนนก็ยังฟังอยู่แล้วแนนเป็นแบบ FC ตัวยงเขาเลยนะแบบฟังทุกวันพฤหัสอะฉันเป็นติ่งมากเลยทุกวันพฤหัสอะคือก็ต้องแบบรีบกดดูว่าแบบลงหรือยังเพราะเขาจะลงทุกวันพฤหัสเป็นไงโคตร FC เลยแต่นี้จริงๆอยากให้ไปลองฟังส่วนตอนกลางคืนที่แบบจะฟังอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยก็จะฟังเป็นพูดแล้วแก่มากแต่ก็ต้องบอกคือฟังบทมหาจักรพรรดิเธอคือฟังทุกคืนเลยคือแบบว่าตั้งแต่ไหนไปเจอแบบพี่ช่างแต่งหน้าคนนึงเขาบอกว่าให้สวดบทมหาจักรพรรดิสิเนี่ยก็บอกว่าในเน็ตเมาส์กันให้แฟดคุณแม่ว่าบทมหาจักรพรรดิอะถ้าสวดปุ๊บอะจะเจอหลีผูเขาก็บอกว่าเอาจริงนะถ้าเกิดเราจิตเรามั่นดีอะมั่นดีหมั่นดีแค่อยากสบายใจในการแบบสวดหรือสบายใจในการฟังอะไม่เจอหรอกอะไรเงี้ยหรือต่อให้เจอเขาก็จะมาแบบรูปแบบดีไอ้เราก็รู้สึกว่าเป็นฟิลอยากลองฟิลลิ่งอยากลองก็เลยแบบลองเปิดดูเชื่อปะหลับง่ายมากขึ้นแนนเป็นคนหลับง่ายอยู่แล้วแบบไม่เกิน5 นาทีแนนหลับตั้งแต่แนนเปิดปุ๊บอะนะโมพุทธไทยหลับแล้วจริงๆคือหลับง่ายมากแล้วแบบทำนองของตัวบทสวดอะค่อนข้างที่จะแบบกล่อมให้เราหลับลึกลงไปอีกอะคือตั้งแต่ฟังอะไม่ฝันอะไรเลยแบบไม่ฝันไร้สาระไม่ฝันอะไรคือมันรู้สึกว่าเหมือนเป็นฟีลลิ่งหลับตาแล้วลืมตาขึ้นมาคือเช้าแล้วอะมันทำให้การนอนของเรามันเต็มอิ่มมากๆเลยนะแล้วมันก็คือการฟื้นฟูร่างกายของเราหลังจากที่เราไปทำมาตรการต่างๆมากมายอะไรอย่างเงี้ยมาทำให้ดีมากๆเลยเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากทำฟูลสเกลติ้งก็แนะนำที่เฮิร์นอิจูนะคะพี่ดูแลดีมากพี่หมอก็ดูแลดีนะคะส่วนใครอยากให้นันมาเซลฟ์แคร์ในหัวข้อใดอีกนะคะหรือว่าอยากเห็นวอล์กเซลฟ์แคร์เลยอ่ะก็ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะเพราะว่านี้เป็นเพลย์ลิสต์ใหม่ที่นันรู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะอยากเห็นว่ากว่าพี่แนนจะสวยขึ้นมาได้ทำอะไรบ้างเบื้องหลังกล้องอยากเห็นวอล์กความงามจริงๆเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันค่ะเดี๋ยวจะทำตามใจโอเคนี่เราฟังจริงๆ Open Relationship อะฟังบ่อยมากแล้วก็นี่อีกอันนึงเห็นเลยนะว่าขึ้นสีแดงคือบทมหาจักรพรรดิอันเนี้ยทุกคนต้องฟังก่อนนอนและตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งดิฉันก็จำเป็นต้องเปลี่ยนละมาฟังบทมหาจักรพรรดิใครจะไม่รู้ว่าแบบในฟังบทมหาจักรพรรดิทุกคืนเลยอะแกมันทำให้หลับง่ายขึ้นมากแบบรู้สึกว่าดีเนี่ยเป็นอีกอย่างที่อยากจะบอกว่าควรจะทำมากๆนะคะไปฟังดูตามลิงก์นี้เดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้ description แล้วกันเนาะคือแล้วก็ขอบคุณคนที่ทำขึ้นมาด้วยกับบทมหาจักรพรรดิอันนี้นะคะเพราะว่าฟังทุกคืนจริงๆไอ้300,000 กว่าวิวเนี่ยเชื่อว่ามีฉันอยู่ในนั้นเนี่ยก็ทุกคืนเนาะ365 วันอะก็เป็นวิวให้แล้วจริงๆพอจนจบ Good night